สวัสดีครับอยู่กับผมครับรถดำซิ่งดินด่วนนะครับคลิปนี้พาดู SK 120รุ่น5ครับโอ้ว่องไวครับว่องไวมากงานขุดลอกหนองดินนี่ขุดง่ายครับเป็นดินเหนียวแบบนี้ครับไปโอ้โหรถเยอะมากครับในบ่อดูครับเยอะจริงๆมีอยู่ฝั่งนู้นตัวหนึ่งครับ SK 200รุ่น3ปีนี้แห้งแล้งครับต้องรีบขุดรีบทำครับเรื่องน้ำเป็นเรื่องสำคัญนะครับว่องไวมากรุ่นนี้เป็นเครื่องอีซูนะครับโอ้โหแรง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 รุ่นนี้ไฟฟ้าทั้งคันนะครับเครื่องน่าจะ90แรงม้าครับเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องมังกรทองเทอร์โบเขาเรียกหัวคอปเตอร์ครับตัวนี้นะครับหัวคอปเตอร์ทรงสปอร์ตเลยดินแข็งปุ๊บครับฝั่งโน้นรู้สึกจะดินหนืดๆนะครับฝั่ง SK 200ครับเดี๋ยวค่อยไปดูนะครับดูตัวนี้ไปก่อนนะครับมาร์คไฟซูเปอร์ใครเล่นรุ่นนี้แนะนำให้เล่นซูเปอร์ไปเลยนะครับเพราะว่าตัวซูเปอร์นี่จะขุดดินแข็งได้แบบดีกว่าตัวธรรมดาปั๊มแรงกว่าครับตามชื่อเลยครับซูเปอร์เครื่องจะอยู่ด้านข้างนะครับหม้อน้ำก็จะอยู่ด้านข้างนะครับตัวนี้ไปยังโอ้ยังอีกจัดหนักแท้ลูกเป๊ะ
เลยรู้สึกว่าทำงานได้ดีครับไม่มีอาการโหลดนะครับต้องแคล่วครับคันนี้ควันก็ไม่ค่อยมีครับเร็วครับโกเบเร็วอยู่แล้วครับขึ้นชื่อว่าโกเบสวัสดีครับ โอ้ขับเร็วเนาะไอ้นี่เข้าคันไหนก็ได้เหรออ๋อแบ่งทีมกันเหรออ๋ออันนั้นของนายกเมื่อไรจะกินข้าวล่ะบ่ายโมงเหรอโอเคครับ2 ทีมครับดินแบบนี้ขุดง่ายครับประหยัดน้ำมันตีไปเลยชั่วโมงละ300ครับน้ำมันไมคโครนะชั่วโมงหนึ่งประมาณ300 บาทอย่างกินก็400อ่ะชั่วโมงหนึ่งแต่ไม่เกิน400หรอกชั่วโมงหนึ่งครับยืนหลังเสืออย่างนี้ด้วยยกไม่ต้องสูงครับยกนิดเดียวก็ถึงแล้วไปออกตัวสบายครับดินแบบนี้มาเลยสงสัยไม่ได้มองหลังครับโอ้ระวังตามกันนะครับนี่เขาเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาอยู่นี่เลยครับขุดง่ายๆสบายโอ้โหก็จะวางดินยากครับดินแบบนี้วางให้สวยไม่ได้นะคนขับฝีมือครับต้องแคล่วเลยครับ
ฟึดฟาดฟึดฟาดไปเลยอ่ะลงมาข้างล่างบ้างครับต้องระวังหลังอีกครับเดี๋ยวรถดำถอยมาไม่เห็นเหยียบตายเลยเนี่ยมองหน้ามองหลังก่อนเอาใจคนชอบโกเบโก้ครับโกปิโก้ไม่ใช่โกเบลโก้โกเบลโก้มันอ่านว่าอะไรวะไม่ใช่โกปิโก้นะเดี๋ยวจบคลิปกับรถสวยๆนะครับมิโนเมกา500ครับจากวินตาลคันนี้นี่ครับคันนี้900,000ครับวินตาลการยางต้องมองรถหลังดีๆมาอีกคันหนึ่งนะหลบก่อนรถเยอะครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายกับเจ้าคันนี้ครับตัวนี้เป็น GO8C ครับเฟืองช้าราคา900,000บายบายครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวจะพาไปดูเจ้า SK 200ครับไม่รู้200หรือ220ครับโน่นอยู่ฝั่งนู้นครับ